29ปีก่อนนักแสดงสาวชื่อดังโจนิสาวงวัดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำชนเสาไฟฟ้าบริเวณถนนรัชดาภิเษกขณะอายุเพียง28ปีนิสาวงวัดเริ่มต้นมีผลงานภาพยนตร์แนวบู๊ก่อนจะมาเล่นละครเรื่องแรกคือธิดาดาวดำต่อด้วยเจ้าสาวครึ่งคืนและผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือเรื่องแม่ผัวมหาภัยกับสะใภ้สารพัดพิษพ่อปลาไหลแม่พังพรและบทร้ายจากละครเรื่องเพลิงพ่ายค่ะ